สวัสดีครับผมตอยโปรไดนะครับวันนี้กลับมาพบอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ตอยพามาชมเจ้า 992.1 ตัวนี้นะครับเขามาติดตั้งชุดอินเตอร์คูลเลอร์ของดู88นะครับแล้วก็ชุดตัวพรีนัมของตัวดู88เหมือนกันครับชุดอินเตอร์คูลเลอร์จะมีชุดเสื้อที่เป็นคาร์บอนด้วยนะครับแบรนด์นี้มาจากประเทศสวีเดนนะครับเราเป็นเจ้าแรกที่นำเข้าตัวนี้เข้ามาขายนะครับแบรนด์ดู88นะครับจะเป็นแบรนด์เดียวที่ทำชุดกรองอากาศที่เป็นคาร์บอนทั้งตัวนะครับวัสดุที่ทำจากอินเตอร์คูลเลอร์นี่จะเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวนะครับตัวพรีนัมนะครับตัวนี้ก็คือตัวท่อ ID ลักษณะรูปตัว Y นี่นะครับช่วยระบายอากาศเพื่อให้ลดแรงดันที่มันตกลงนะครับส่วนตัวนี้นะครับเดี๋ยวติดตั้งยังไงเดี๋ยวเราพามาชมกันอีกทีนะครับ